สถานที่แห่งนี้ครับเพิ่นตั้งชื่อว่า30โบกเป็นสถานที่ที่คุณแม่สีแก้วนะครับ เสียงรำมาตักน้ำเฮือหลวงปู่มันนะครับตั้งอยู่ที่บ้านโคกกลางระหว่างบ้านโคกกลางกับภูเก้าครับทางคุณคือเป็นแอ่งน้ำหลายแอ่งครับอย่างเช่นแอ่งนี้ก็ได้น้ำซางครับนี่คือร่องรอยของน้ำซางยังอยู่นะครับนี่ครับอันนี้คือร่องรอยของน้ำซางที่เพิ่นมาตักเอาน้ำแล้วก็มันก็ได้หลายแอ่งครับก็เลยห้องว่า30โบกอยู่กลางป่าครับเลิกเลยเอามาจะขี่รถมาจากวัดนี่เลิกนะครับรถมาจอดแล้วก็ยางเข้ามาครับร่องรอยของน้ำซางมองนี้เผื่อยังพามาเบิ่งนะครับเป็นน้ำซางเก่าน้ำซางแก่น้ำซางโบราณที่คุณแม่สีแก้วเสียงล้ำนะครับมาตักเอาน้ำมองนีไปเฮอหลวงปู่มันนะครับทางพุ้นนะครับทางพุ้นก็คือทางภูเก่านะครับภูเก่าก็คือมาตักเอาน้ำอยู่แถวนี้นะครับของน้ำซาง30โบกครับนี่ก็น้ำขังครับน้ำขังหลายมองอยู่ชมชื่อว่า30โบกอีกครับนี่คือตรงว่าสมัยนั้นนี่คือฝนฟ้ามันตกต้องตามฤดูกาลนะครับน้ำแถวนี้มันก็เลยสะอาดนะครับนี่เป็นน้ำซางเพิ่งครับนี่ถ้ามาเปรียบเทียบกับสมัยนี้นี่คือมีได้แล้วครับเพราะว่าตามที่เห็นนะครับเอ้าได้ปลาพร้อมครับมีปลาช่อนด้วยครับนี่คือได้ปลาช่อนปลาขอคือสภาพสมัยยุคปัจจุบันนี้คือน้ำมันเป็นแล้วนี่ครับมันเป็นน้ำสีแล้วถ้าคืดเบิ่งว่าสมัยนั้นนี่คือน้ำแถวนี้น่าละสะอาดนะครับสะอาดสามารถใช้ดื่มใช้กินใช้อาบได้ครับได้โบกครับผมเป็นไม้เก่าไม้แก่เบิ่งก่อนที่สำหรับยืนตักน้ำนะครับนี่ฮะนี่ครับนี่ครับเป็นไม้เป็นน้ำซางครับเป็นไม้คันอันนี้จะเป็นไม้เก่าไม้แก่นะครับสันนิษฐานว่าเป็นไม้เก่าไม้แก่แน่นอนเลยคือถ้าเป็นน้ำซางของบ้านเฮานะครับซางเก่าซางแก่เขาเลยใช้ไม้แบบนี้คันไว้ครับคันไว้สำหรับง่อยตักนะครับมานั่งง่อยนี้ตักน้ำหลายครับหลายชุดหลายที่อยู่ทางพุ้นนะครับได้กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิหลังครับสมซื้อ30โบกตรงนี้เป็นโบกอยู่นี่มีปลาดุกครับเห็นปลาดุกตัวนึงปลาดุกมาเตลิดเนาะคือจุดนี้อยู่หลังภูนะครับอยู่สันภูเลยแหละอยู่กลางป่าผมครับนี่คือว่าได้ป่าอยู่ครับน่าละคานมาแต่ทางห้วยเพราะติหลังหนึ่งก็น่าจะเป็นกุฏิของคุณแม่นะครับที่เคยมาพักมาที่เกิดอยู่มองนี้นะครับนี่ห่างมองนี้ห่างจากวัดกับไก่เติบนะครับถือว่าไก่ห่างไก่นะครับเพื่อมาอยู่นี่โอ้ถือว่าจิตเดียวนี่เข้มแข็งพอแล้วครับอยู่กลางป่าเลยครับเนี่ยมีร่องรอยน้ำซางนี่ดิไปเบิ่งคุณร่องรอยน้ำซางนั่นน้ำซางแท้เลยล่ะคือได้ไม้เก่านะไม้เก่าไม้แก่นะ